สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ S-Man Gaming Channel นะครับคลิปวิดีโอวันนี้น่าจะเป็นคลิปที่หลายๆคนตั้งหน้าตั้งตารอรวมถึงตัวผมเองด้วยครับนั่นก็คือคลิปสอนเทคนิคการขับรถยังไงให้ได้เวลาน้อยที่สุดครับผมบอกเลยว่าวันนี้นะฮะผมไปได้คำแนะนำมาจากคนที่เป็นที่1ของเซิร์ฟเวอร์ของผมนะครับซึ่งแกขับได้40 วินาทีนะครับเราได้ประสบการณ์แล้วก็ความรู้อันมีค่ามามากๆเลยครับและแน่นอนครับเมื่อมากับ S-Man แล้วก็มันจะต้องถูกเผยแพร่ให้เพื่อนๆแน่นอนครับผมได้ขออนุญาตเจ้าของความรู้แล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะให้เครดิตแกในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันมีเทคนิคอะไรบ้างแล้วตอนจบเรามาดูกันครับว่าใช้เทคนิคเหล่านี้เราจะขับรถได้แบบ Fast and Furious จริงหรือเปล่าพร้อมแล้วเพื่อนๆไม่ให้เสียเวลาครับไปลุยกันเลยเพื่อเป็นการสาธิตนะครับเพื่อนๆผมจะต้องขอจำลองเหตุการณ์ด้วยการเอารถคันนี้มาขับข้างนอกสนามก่อนนะครับเรามาดูกันนะครับก่อนอื่นเลยเมื่อเราออกจากจุดสตาร์ทนะครับเพื่อนๆเป็นไปได้นะคือเราควรพยายามมาอยู่ตรงกลางนะครับมาอยู่ตรงกลางเพื่อที่ว่าเราจะเตรียมตัวเข้าโค้งที่1อย่างสวยงามนั่นเองนะครับแต่มันอาจจะไม่จำเป็นก็ได้ถ้าเพื่อนๆอยู่ด้านซ้ายนะครับหรือด้านขวานะถ้าเพื่อนๆเข้ามาตรงกลางเพื่อนอาจจะไปชนชาวบ้านเขาได้นะครับดังนั้นเราก็พยายามค่อยๆคุมรถให้เข้ามาตรงกลางทีละเล็กทีละน้อยแล้วกันนะครับโอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็ขับตรงไปนะครับเมื่อเพื่อนๆมาถึงโค้งแรกนะครับก่อนที่จะเข้าโค้งนะครับเพื่อนๆก่อนจะเข้าโค้งนะครับเราควรจะให้รถของเรานะครับไม่อยู่ชิดขอบเกินไปนะครับไม่อยู่ชิดขอบในเกินไปนะครับเพื่อที่ว่าเราจะเข้าโค้งจากนอกเข้าในครับฟังดีๆนะครับเข้าโค้งจากนอกเข้าในนะครับโอเคครับวิธีเข้าโค้งจากนอกเข้าในคือแบบนี้ครับดูนะครับปื๊ดนี่เห็นไหมครับรอบที่2นะครับเพื่อนๆเข้าโค้งจากนอกเข้าในครับฟืบนี่แบบนี้นะฮะโอเคคำถามคือว่าทำไมเราถึงต้องเข้าโค้งจากนอกเข้าในใช่ไหมครับเหตุผลเพราะว่าเวลาที่เราวิ่งทางตรงครับสปีดเราจะเร่งขึ้นเรื่อยๆแต่เราเข้าโค้งเมื่อไหร่สปีดเราจะลดนะครับถ้าเพื่อนๆเข้าโค้งจากนอกเข้าในมันจะเป็นการสร้างทางตรงให้ยาวขึ้นนั่นเองครับทำให้รถของเราสปีดไม่ตกนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยการเข้าโค้งจากนอกเข้าในถือเป็นเทคนิคแรกและเทคนิคที่สำคัญที่สุดครับในการที่จะทำให้เราได้สถิติในการขับรถมานั่นเองครับมาดูกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับเข้าโค้งนะครับนี่จากนอกเข้าในนะครับแบบนี้นะสำหรับเทคนิคที่2นะครับนั่นก็คือการกดเลี้ยวนั่นเองนะครับเวลาที่เรากดเลี้ยวนะครับเพื่อนๆสังเกตที่ปุ่มเลี้ยวนะฮะเราจะไม่กดค้างนะครับคือเราจะกดแบบแตะเอานะครับเพื่อนๆเหตุผลก็เพราะว่าถ้าเรากดค้างเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่เราจะเลี้ยวเยอะเกินไปครับจนทำให้สปีดเราตกและบางทีเราอาจจะเสียการควบคุมไปเลยก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราเลี้ยวนะครับเพื่อนๆเราจะพยายามกดแตะเอานะยกเว้นเวลาที่มันเป็นโค้งใหญ่หรือว่าเป็นโค้งตัว U นะครับเราอาจจะกดค้างได้ถ้าเกิดว่าเราแตะแล้วมันไม่ทันนะครับมันก็จะไปชนขอบนะดังนั้นเนี่ยตรงนี้เพื่อนๆต้องไปฝึกนะครับกดแบบแตะเอานะฮะสำหรับเทคนิคที่3นะครับเพื่อนๆคือการกดปุ่มดริฟท์ครับเราจะไม่กดปุ่มดริฟท์ค้างนะครับเพื่อนๆเราจะกดเพียงแค่ประมาณเสี้ยววิถึง1วิเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าเราต้องการที่จะให้ปุ่มบูสต์เนี่ยมันทำงานแต่เราไม่ต้องการที่จะให้รถเนี่ยมันดริฟต์นานเกินไปนะครับมันจะทำให้สปีดรถของเราช้าลงดังนั้นเนี่ยเรากดเพื่อให้ปุ่มบูสต์ขึ้นมาก็พอนะครับกดแป๊บเดียวพอสำหรับจังหวะในการกดปุ่มดริฟต์นะครับเราจะกดหลังจากกดปุ่มเลี้ยวประมาณเสี้ยววินาทีครับนะครับหรือใครจะกดพร้อมกันก็ได้นะฮะเทคนิคที่4ครับคือการกดปุ่มบูสต์ปกติแล้วเนี่ยเพื่อนๆส่วนใหญ่ที่ได้ปุ่มบูสต์มาก็จะกดทันทีเลยใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะเก็บปุ่มบูสต์เอาไว้ก่อนนะครับเก็บไว้นานเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับเพราะว่าเราต้องการที่จะเอาปุ่มบูสต์เนี่ยมาส่งสปีดในการดริฟต์ครั้งถัดไปครับเวลาที่เรากดปุ่มดริฟต์นะครับเข้าโค้งเนี่ยสปีดจะลดลงแต่ถ้าเรามีบูสต์เนี่ยมันจะช่วยให้การโค้งของเราสปีดไม่ลดไปมากครับเพื่อนๆทำให้เรามีสปีดเพื่อส่งต่อไปยังทางตรงถัดไปครับดังนั้นเราจะเก็บปุ่มบูสต์เอาไว้ก่อนนะครับแล้วเราจะไปกดตอนที่เราใกล้ๆที่จะเข้าโค้งถัดไปแต่ต้องระวังนะครับถ้าเพื่อนๆเก็บนานเกินไปปุ่มบูสต์จะหายไปฮะดังนั้นต้องกะจังหวะดีๆครับสำหรับเทคนิคที่5นะครับเพื่อนๆนั่นก็คือการเข้าโค้งที่เป็นรูปตัว U นั่นเองถ้าเพื่อนๆขับรถจนชินแล้วนะเพื่อนจะรู้ว่าโค้งตัว U จะมาครั้งละ2 U นะครับ2 U นะครับนั่นทำให้มันยากต่อการควบคุมรถมากๆถ้าเราขับมาเร็วๆเรามีสิทธิ์จะชนได้เลยนะครับวิธีในการที่เราจะเข้าโค้งตัว U ได้ดีที่สุด
ก็คือการใช้เทคนิคที่1นั่นเองครับคือการออกข้างนอกแล้วดริฟต์เข้าข้างในแต่ก่อนที่เราจะเข้าโค้ง U เนี่ยเรามักจะได้บูสต์มานะครับดังนั้นเราจะกดบูสต์เพื่อพุ่งรถออกไปด้านนอกก่อนครับเสร็จแล้วนะครับตอนที่เรากำลังจะเข้า U ให้เราดริฟต์เข้ามาด้านในครับรถเราจะกลับเข้ามาในเลนพอดีนะครับด้วยสปีดที่ค่อนข้างเร็วหลังจากนั้นเราก็กดบูสต์ต่ออีกรอบนึงครับเพื่อพุ่งออกไปด้านนอกครับแล้วก็ดริฟต์กลับเข้ามาข้างในเช่นเดิมถ้าเราทำแบบนี้นะครับรถเราจะยังคงอยู่ในเลนนะครับแล้วจะไม่ชนขอบแต่เพื่อนๆจะต้องกดดริฟต์ให้นานขึ้นหน่อยนะครับเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยถ้าเพื่อนกดดริฟต์แค่แป๊บเดียวเราจะไม่ได้บูสต์นะครับแล้วเผลอๆเราจะไม่ได้ดริฟต์ครับแล้วรถเราก็จะถลายออกไปชนขอบตรงนี้ต้องระวังเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆฝึกมากพอผมว่าเราจะทำได้แน่นอนและสำหรับเคล็ดลับสุดท้ายครับซึ่งเป็นเคล็ดลับที่จะทำให้เพื่อนๆปลดล็อกความเร็วแบบ Fast and Furious นะครับนั่นคือการตั้งค่าโทรศัพท์นั่นเองผมบอกเลยว่าผมไม่มั่นใจว่าอันนี้จะถือเป็นบั๊กของเกมหรือเปล่านะครับแต่ก็ในเมื่อตอนนี้มันทำได้นะครับเพื่อนๆและมันส่งผลมากๆเราก็จะต้องทำเพื่อให้ได้สปีดที่ดีที่สุดนะครับนั่นคือการตั้งค่าครับเพื่อนๆเรามาตั้งพร้อมกันนะครับถ้าเกิดว่าโทรศัพท์ของคุณสามารถตั้งค่าให้เป็น High Frame Rate ได้นะครับเราจะต้องไปเปลี่ยนก่อนนะครับนี่นะฮะโอเคนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยขับแบบ low frame rate นะครับสปีดมันจะ drop ลงไปเพราะว่าจอเราเนี่ยจะช้าลงครับนะครับเราจะต้องปรับไปเป็น high frame rate นะเดี๋ยวผมจะปรับไปเป็น low frame rate ก่อนนะเพื่อนๆแล้วให้เพื่อนดูความแตกต่างของภาพนะครับแล้วเราจะมาปรับเป็น high frame rate นะครับเดี๋ยวดู low frame rate นะเพื่อนๆนะนี่นะครับเพื่อนๆดูเวลาที่ผมหันจอนะดูเวลาที่ผมขับเลี้ยวไปเลี้ยวมานะครับดูความช้าของภาพนะครับเดี๋ยวมาดู high frame rate กันครับนี่นะครับเวลาที่เราจะปรับ High Frame Rate เนี่ยถ้าเพื่อนๆปรับเป็นกราฟิกสูงสุดนะครับสูงสุดนะเพื่อนๆจะไม่สามารถกดได้นะครับนี่นะครับส่วนใหญ่เลยนะอันนี้คือผมใช้คอมพิวเตอร์เล่นนะครับมันก็ปรับไม่ได้แต่ถ้าใครที่มือถือแรงมากๆมันอาจจะปรับได้นะครับผมแนะนำให้เราไปที่อันนี้นะถ้าเป็นภาษาไทยมันจะขึ้นว่าสปีดมั้งนะผมไม่แน่ใจนะครับเป็นภาษาอังกฤษมันจะเป็น1 2 3 4 5นะเรากดไปที่อันนี้นะครับแล้วมันจะปลดล็อกให้เราสามารถใช้ High Frame Rate ได้นะครับโอเคอาจจะมีคำเตือนนะครับบอกว่าถ้าเราใช้ High Frame Rate เนี่ยเครื่องจะร้อนนะครับแต่เพื่อสปีดเราต้องยอมครับกด yes ไปนะครับโอเคคราวนี้เรามาลองดูกันครับว่าภาพจะเป็นยังไงนี่เพื่อนๆดูภาพสิฮะโอ้โหนะครับมันแตกต่างกันมากเลยนะครับความเคลื่อนไหวความเร็วของกล้องนะครับจะไวกว่ามากนะครับและรวมถึงสปีดของรถด้วยนะครับเดี๋ยวมึนหัวแล้วนะอันนี้ถือเป็นเทคนิคสุดท้ายครับที่เราจะใช้ในการขับรถดังนั้นก่อนที่จะเริ่มขับรถนะครับอย่าลืมไปปรับเฟรมเรทด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับพาร์ทนี้นะครับผมจะมาสาธิตให้ดูเลยนะครับว่าการเข้าแต่ละโค้งเนี่ยเราจะเข้าแบบไหนขับยังไงให้ดีที่สุดนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะสกิปหรือข้ามพาร์ทนี้ไปเพื่อไปดูของจริงได้เลยนะครับแต่ถ้าใครเนี่ยที่อยากจะเห็นแบบช้าๆชัดๆนะครับเราก็ดูพาร์ทนี้ไปพร้อมกันเลยครับ
เอาละฮะเดี๋ยวเรามาดูของจริงกันเลยครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆกับเทคนิคในการขับรถแบบ Fast and Furious นะครับผมบอกเลยว่าผมเนี่ยฝึกขับรถทุกวันเลยนะครับเพื่อนๆแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะเข้าโค้งได้ดีสักทีนะครับหลังจากที่ได้เทคนิคไปผมได้สถิติใหม่ทันทีเลยนะฮะสุดยอดมากๆเลยครับเอาเป็นว่าสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็ลองไปฝึกกันดูนะครับถ้าใครได้สถิติใหม่แล้วเนี่ยอย่าลืมมาอวดกันด้วยนะฮะแล้วก็ใครที่ชอบเทคนิคดีแบบนี้นะครับกดติดตาม Channel นี้ไว้ให้ดีครับเพราะยังมีเทคนิคดีๆอีกมากมายถึงผมไม่รู้แบบเรื่องนี้นะฮะผมก็จะไปคว้าหามาให้คุณนะครับเพราะผมก็อยากรู้เหมือนกันนะดังนั้นนะครับเพื่อนๆกด subscribe เอาไว้นะครับแล้วก็ไปบอกคนอื่นให้เขามา subscribe ด้วยนะจะดีมากๆเลยนะครับเพื่อนๆแล้วพบกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับจะเป็นอะไรติดตามไว้ครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ